What's up guys, how's it going? It's Dean here with Theme Vlog USA. Today I'm going to share with you how to make an O sound. โอเคนะครับวันนี้คนไทยส่วนใหญ่ออกเสียงตัว O เนี่ยกลายเป็น O O O มันไม่เต็มนะครับออกเสียงไม่เต็มคือถ้าจะออกให้ถูกแล้วเนี่ยเราต้องออกเสียงแบบนี้นะครับ O นะครับ O ริมฝีปากจะแข็งนิดนึงแล้วก็กลมๆนะครับ O แล้วไอ้ส่วนที่สำคัญที่สุดในการออกเสียง O เนี่ยครับไอ้กรามด้านล่างนะครับ jaw ด้านล่างเนี่ยมันต้องตกก่อนนะครับถ้า jaw ของเพื่อนๆไม่ตกนะครับ O ออกทั้งชาติก็ออกเสียง O อย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะออกชัดๆนะครับไอ้กรามด้านล่างตกก่อนนะครับแล้วก็ O แล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ O alright ตัวอย่างเช่น okay oh I see oh yeah open On Wikipedia, it's an open platform that stores words and images and the changes to that data over time. So what we did was put all the instructions online as open source. So as a result, I decided to open up a private practice. And an ability to open their minds to new ways of marketing things. But if your heart is open and your mind is open พอเราฝึกริมฝีปากอะไรได้แล้วเนี่ยเราก็ลองใส่ตัวอักษรเข้าไปอย่างเช่น toe นะครับ toe ที่แปลว่าเราใช้รถลากอีกรถหนึ่งไปนะครับ toe แล้วก็อีกโทนหนึ่งก็คือนิ้วเท้านะครับ toe ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะครับพี่ดินอยากให้เพื่อนๆแชร์กับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราพูดเวลาเราจะออกเสียงตัว O เนี่ยคือถ้าเราออกเสียงแค่ O กับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันเกรงใจอ่ะครับไม่รู้ช่างมันเถอะแต่ว่าถ้าเราให้เพื่อนอีกคนนึงรู้ว่าไอ O จริงๆเนี่ยมันต้องออกเสียงยังไงนะครับคือถ้าสองคนรู้ตรงกันเนี่ยแล้วเวลาเราฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไปเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้น That only pulls 3.5 tons. The shaman will tow 12. So if you get a look, It can tow 3,500 pounds, half as much. We built this tow camera and Third floor. They claim that Roland must have tripped and grabbed Paige to prevent a fall. Some say he stepped on her toe. ถ้าใครอยากจะฝึกภาษาอังกฤษเก่งเร็วๆนะครับก็ต้องแชร์กับเพื่อนๆนะครับแล้วจะได้รู้สึกว่าอีกคนนึงก็รู้เหมือนกันกับเราครับก่อนไปอย่าลืมนะครับกรามตกก่อนI'll see you next time